คนวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของใหม่กันไปดูกันเลย 'Cause baby now we got bad blood. You know we used to be mad love. So take a look what you've done. 'Cause baby now we got bad blood. 'Cause baby now we got bad blood. You know we used to be mad love. So take a look what you've done. 'Cause baby now we got bad blood. Now we got troubles, and I don't think we can solve them. You made a really deep cut, and baby now we got bad blood. Didn't you have สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับพิมพ์กันอีกแล้วค่ะในช anel พิมพ์มีเอ็ดนะคะก็อยู่ในบรรยากาศห้องรกนิดนึงเพราะว่าตรงนั้นแบบรกแหละนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของใหม่นะคะซึ่งมันเป็นสกูชี่ใหม่ที่ได้ฟรีนะคะแล้วก็ซื้อมาชิ้นแรกนะคะเป็นชิ้นนี้ค่ะเป็นบาลาซอสหรือเปล่านะคะไม่รู้ไม่แน่ใจนะคะจะเห็นว่ามีสิ่งแปลกปลอมก็คือแหวนเพราะว่ากำไรเราหายไปแล้วนะคะคือมันหลุดอ่ะมันยืดมากอ่ะสโลว์หอมด้วยซื้อมา15 บาทนะคะอันนี้ซื้อมาจากน้องกาฟิลนะคะโรงเรียนเดียวกันนะคะแล้วก็รถประจำเดียวกันนะคะก็เลยซื้อมาโอเคค่ะเดี๋ยวไปดูของที่ที่2กันเลยคืออันนี้นะคะได้ฟรีเป็นจัมโบ้บันนะคะอันนี้คือชิ้นแรกเลยอ่ะมันคือจัมโบ้แต่ว่าตำหนิมันก็เยอะนะคะดูดิคือตอนแรกอะเราก็จะซื้อแหละนะคะแล้วน้องเขาไม่มีตังค์ทอนนะคะก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะน้องก็เลยบอกเอาไปเถอะนี่นะคะนุ่มสโลว์มากเลยก็ไม่มากนะคะก็นุ่มสโลว์อยู่นะก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ใครให้เราแล้วก็คนเอ็ดทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปนะคะบ๊ายบาย